สวัสดีค่ะวันนี้นะคะโบ๊ทนะคะจะมาตกแต่งห้องนอนก็เลยซื้อของมาจากช้อปปิ้งออนไลน์นะคะนี่ค่ะโบ๊ทจะมาโชว์ก็คือโบ๊ทแกะไปเรียบร้อยแล้วนะก็คือจะมาโชว์เป็นอันนี้เป็นผ้าแขวนผนังนะคะนี่ผืนใหญ่อยู่พอสมควรโบ๊ทสั่งมาขนาดคือ200คูณ150เซนติเมตรนะคะก็ผืนใหญ่โบ๊ทว่าจะแขวนไว้ตรงหัวเตียงตรงนี้นะคะก็เลยสั่งมาเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนี่มันใหญ่มากอันนี้คือยังไม่ได้คลี่ออกมานะทุกคนนี่ทุกคนผืนใหญ่มากผืนใหญ่มากนะคะก็เลยจะโชว์ให้เพื่อนๆดูแล้วก็จะติดให้เพื่อนๆดูนะคะคิดว่าน่าจะไม่ได้รีดแล้วนะเอาเป็นว่าสามารถห่มได้เลยกันแล้วกันก็ที่เขาส่งมานะคะมีอันนี้มาให้ด้วยเป็นไฟที่เขาส่งมาคือมันจะมีไฟด้วยแต่โบ๊ทเทสดูแล้วนะก็คือไฟใช้ได้ดีนะคะแล้วก็มีตัวคลิปหนีบตัวนี้มีตัวคลิปหนีบตัวนี้ก็คือมันมีสติกเกอร์อยู่ข้างหลังนะคะเดี๋ยวก็จะลอกแปะไว้นะคะที่ตรงฝาผนังแล้วก็มี2ตัวนะมี2ชิ้นมี2ชิ้นให้ดูด้วยแล้วก็มีตัวนี้มาให้ด้วยที่เจาะผนังนะคะนี่แต่ว่าโบคิดว่าไม่เจาะดีกว่าไม่น่าจะได้ใช้แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นกิฟต์หนีบนะคะก็คือเอาไว้ตรงนี้ห้อยไว้ตรงนี้จะหนีบไว้ประมาณนี้เนาะนี่ก็เดี๋ยวจะมาติดให้ทุกคนดูนะคะว่าจะสวยไหมเราลองมาทับก่อนนะได้อยู่สวยจริงๆนะนี่ผ้าก็คือผืนใหญ่มากไปติดเรียบร้อยแล้วนะนี่แล้วก็เดี๋ยวเอาผ้ามาติดเดี๋ยวคลิปหนีบก่อนเอาคลิปหนีบก่อนนะคะเดี๋ยวเอานี้ก่อนเป็นแบบนี้หรือเปล่าเดี๋ยวก่อนมันยังไม่ตึงนะเดี๋ยวนี่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเหลือไฟเดี๋ยวดับไฟก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาลองไฟว่าจะสวยไหมนะคะเดี๋ยวมาเปิดไฟดูนะคะเพื่อนๆทุกคนสวยไหมนี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไฟที่เราได้ติดไปเมื่อกี้นี่ค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็เปิดไฟแล้วเรียบร้อยนี่ทุกคนดูเลยนะคะสวยมากก็คือเป็นผ้าผืนใหญ่เนาะแล้วก็นี่โอ้ติดไฟเรียบร้อยนะคะสวยจริงๆพาไปดูนี่ก็คือสวยนะคะว้าวก็คือแนะนำเลยนะคะของถูกและดีมีจริงนะคะทุกคน
สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้โบทด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้โบทในการทำคลิปต่อไปนะก็อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปเยอะๆนะเป็นกำลังใจให้โบทด้วยนะคะก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะนี่ห้องนอนโบทนะคะดูมีอะไรขึ้นมาเยอะเลยนะคะจากที่เป็นห้องนอนเรียบๆขาวๆนะก็แต่ผ้าของเขานิ่มมากเลยนะทุกคนคิดว่าน่าจะเอาไปรีดได้นะแต่โบทไม่ได้เอาไปรีด